สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะในหน่วยที่15ค่ะจะว่าด้วยเรื่องการหักลบกลบหนี้การแปลงหนี้ใหม่และหนี้เกลื่อนกลืนกันนะคะในหน่วยนี้นะคะเราจะพบกับกลไกทางกฎหมายอีก3วิธีที่จะทำให้หนี้ระงับสิ้นไปได้แก่การหักลบกลบหนี้การแปลงหนี้ใหม่และหนี้เกลื่อนกลืนกันเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จะทำให้เราได้เข้าใจว่าเมื่อเจ้าหนี้และลูกหนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิทธิและหน้าที่ทับซ้อนกันหรือมีการตกลงเปลี่ยนสาระสำคัญของหนี้กฎหมายจะมีทางออกอย่างไรเพื่อให้ความผูกพันนั้นสิ้นสุดลงอย่างเป็นธรรมตอนที่1การหักลบกลบหนี้ 1.1 หัวใจของการหักลบกลบหนี้การหักลบกลบหนี้คือวิธีการระงับหนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อบุคคล2คนต่างเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกันแทนที่จะต้องต่างฝ่ายต่างชำระหนี้ให้วุ่นวายกฎหมายอนุญาตให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาขอหักหนี้กันได้เลยเพื่อให้หนี้ระงับไปเท่ากับจำนวนที่ตรงกัน 1.2 หลักเกณฑ์สำคัญ5ประการตามมาตรา341การจะหักลบกลบหนี้ได้นั้นต้องเข้าใจเงื่อนไขดังนี้ 1. เป็นบุคคล2คนที่มีความผูกพันซึ่งกันและกันหมายถึงต่างฝ่ายต่างเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ในหนี้2รายที่ฟ้องร้องบังคับคดีได้ตัวอย่างเช่นดำเป็นเจ้าหนี้เงินกู้แดง 5,000 บาทขณะเดียวกันแดงก็เป็นเจ้าหนี้ค่าสุนัขที่ดำซื้อไป 3,000 บาทแบบนี้หักกันได้ 2. วัตถุแห่งหนี้ต้องเป็นอย่างเดียวกันมักจะเป็นหนี้เงินต่อหนี้เงินหรือทรัพย์ที่ใช้แทนกันได้หากดำเป็นหนี้เงินแดงแต่แดงเป็นหนี้ต้องส่งมอบสุนัขให้ดำแบบนี้หักลบกลบหนี้ไม่ได้เพราะวัตถุต่างกัน 3. หนี้ทั้ง2รายต้องถึงกำหนดชำระในขณะที่ขอหักหนี้ทั้ง2ฝ่ายต้องมีสิทธิเรียกให้กันชำระหนี้ได้แล้วหากหนี้ฝ่ายหนึ่งยังไม่ถึงกำหนดจะไปบังคับหักหนี้เพื่อทำลายประโยชน์แห่งเงื่อนเวลาของเขาไม่ได้ 4. สภาพแห่งหนี้ต้องเปิดช่องหนี้บางอย่างแม้จะเป็นของชนิดเดียวกันแต่หักกันไม่ได้เช่นหนี้ที่ต้องส่งมอบม้าแข่งคนละตัวเพราะม้าแต่ละตัวมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ไม่เท่ากันหรือหนี้ที่ต้องการเป็นการกระทำการหรืองดเว้นการกระทำการ 5. จำนวนหนี้ไม่จำเป็นต้องเท่ากันหากหนี้ไม่เท่ากันให้หักกันได้เท่าส่วนที่ตรงกันส่วนที่เหลือก็ยังคงต้องผูกพันชำระกันต่อไป 1.3 วิธีการหักลบกลบหนี้มาตรา342ถึง343การแสดงเจตนาฝ่ายเดียวผู้ที่ประสงค์จะหักหนี้สามารถบอกกล่าวไปยังอีกฝ่ายได้เลยโดยไม่ต้องการความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งห้ามมีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาการแสดงเจตนาหักหนี้ต้องชัดเจนจะบอกว่าจะหักหนี้ถ้าลูกสอบได้แบบนี้ไม่ได้เพราะไม่เป็นธรรมต่อคู่กรณีผลย้อนหลังเมื่อแสดงเจตนาแล้วกฎหมายให้ถือว่าหนี้ระงับย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่หนี้ทั้งสองฝ่ายจะเริ่มหักกันได้เป็นครั้งแรกเพื่อความเป็นธรรมเรื่องดอกเบี้ยกรณีสถานที่ต่างกันแม้สถานที่ชำระหนี้จะต่างกันก็หักหนี้ได้แต่ฝ่ายที่ขอหักต้องชดใช้ค่าเสียหายเช่นค่าเดินทางที่เขาสูญเสียไปให้แก่อีกฝ่ายด้วย 1.4 กรณีที่หักลบกลบหนี้ไม่ได้หรือข้อยกเว้นกฎหมายกำหนดข้อห้ามไว้6กรณีหลักเพื่อป้องกันการเอาเปรียบ 1. คู่กรณีตกลงกันไว้ก่อนว่าห้ามหักหนี้แต่ข้อตกลงนี้จะยกไปสู้บุคคลภายนอกผู้สุจริตไม่ได้ 2. สิทธิเรียกร้องที่ยังมีข้อต่อสู้
มาตรา344หากหนี้อีกฝ่ายยังมีความไม่แน่นอนเช่นเป็นโมฆะหรือยังโต้เถียงกันว่าใครผิดสัญญาจะนำมาหักหนี้ไม่ได้ 3. หนี้อันเกิดจากละเมิดมาตรา345ลูกหนี้ที่ไปทำละเมิดเขาเช่นไปทำร้ายเขาจนต้องจ่ายค่าเสียหายจะเอาหนี้เงินกู้ที่เขายืมเราอยู่มาขอหักหนี้ไม่ได้เพราะกฎหมายไม่อยากสนับสนุนให้คนใช้วิธีรุนแรงเพื่อบีบให้ชำระหนี้ 4. สิทธิเรียกร้องที่ศาลสั่งยึดไม่ได้เช่นเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูหรือเงินเดือนบางส่วนที่จำเป็นต่อการครองชีพ 5. กรณีศาลสั่งห้ามลูกหนี้คนที่ 3 ใช้เงินเพื่อคุ้มครองเจ้าหนี้ผู้ที่ขออายัดทรัพย์นั้นไว้ 6. เรื่องอายุความหากสิทธิเรียกร้องขาดอายุความไปก่อนวันที่อาจจะหักหนี้กันได้จะนำมาหักไม่ได้แต่ถ้าขาดอายุความหลังจากวันที่หนี้ทั้ง2 รายถึงกำหนดพร้อมกันแล้วยังสามารถหักหนี้ได้ตอนที่ 2 การแปลงหนี้ใหม่ 2.1 สาระสำคัญของการแปลงหนี้ใหม่การแปลงหนี้ใหม่คือการทำสัญญาเพื่อระงับหนี้เดิมแล้วเกิดหนี้ใหม่ขึ้นแทนจุดเด่นคือหนี้เก่าจะตายไปทันทีและความผูกพันใหม่จะเริ่มขึ้น 2.2 ความต่างจากเรื่องอื่นต่างจากการชำระหนี้อย่างอื่นเพราะการแปลงหนี้ใหม่คือการตกลงระงับหนี้เก่าโดยยังไม่มีการชำระจริงแต่ก่อนหนี้ใหม่ขึ้นผูกพันแทนและต่างจากการโอนสิทธิเรียกร้องตรงที่การโอนสิทธิก็คือการเอาหนี้เดิมไปให้คนอื่นแต่แปลงหนี้ใหม่คือการฆ่าหนี้เดิมทิ้งแล้วสร้างหนี้ใหม่กับเจ้าหนี้คนใหม่ 2.3 หลักเกณฑ์การแปลงหนี้ใหม่มาตรา349ถึง351 1. ต้องมีสัญญาเกิดจากความตกลงของคู่กรณีที่เกี่ยวข้อง 2. หนี้เดิมต้องสมบูรณ์หากหนี้เดิมเป็นโมฆะเช่นหนี้ค่าเฮโรอีนจะมาแปลงเป็นหนี้เงินกู้ไม่ได้เพราะไม่มีหนี้เก่าให้ระงับ 3. ต้องมีการเปลี่ยนสาระสำคัญแห่งหนี้ได้แก่เปลี่ยนวัตถุแห่งหนี้เช่นเปลี่ยนจากหนี้เงินกู้เป็นหนี้ส่งมอบที่ดินขายฝากเปลี่ยนเงื่อนไขเช่นเดิมไม่มีเงื่อนไขแต่มาเพิ่มเงื่อนไขว่าต้องสอบได้ก่อนหรือเปลี่ยนเงื่อนไขเดิมที่มีอยู่เปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ต้องใช้วิธีทำเป็นหนังสือตามหลักการโอนสิทธิเรียกร้องเปลี่ยนตัวลูกหนี้เจ้าหนี้ทำสัญญากับลูกหนี้คนใหม่ได้เลยแต่จะทำโดยขืนใจลูกหนี้เดิมไม่ได้ 2.4 ผลของการแปลงหนี้ใหม่มาตรา352เมื่อแปลงหนี้ใหม่แล้วหนี้เดิมระงับสิ้นไปพร้อมกับหนี้อุปกรณ์และประกันทั้งหลายเช่นการจำนองจำนำค้ำประกันสิ่งเหล่านี้ก็จะระงับตามไปด้วยข้อยกเว้นคู่กรณีอาจตกลงกันให้โอนประกันเดิมไปประกันหนี้ใหม่ได้แต่ถ้าประกันนั้นเป็นของบุคคลภายนอกเช่นเพื่อนมาค้ำประกันให้ต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลภายนอกนั้นด้วยตอนที่ 3 หนี้เกลื่อนกลืนกัน 3.1 หลักเกณฑ์และความหมายมาตรา353หนี้เกลื่อนกลืนกันก็คือสถานการณ์ที่สิทธิและความรับผิดชอบในหนี้รายเดียวกันตกอยู่กับบุคคลคนเดียวกันพูดง่ายๆคือเรากลายเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ของตัวเองซึ่งในทางกฎหมายถือว่าหนี้นั้นจะต้องระงับสิ้นไป 3.2 กรณีที่มักเกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากการรับมรดกเช่นนายดำกู้เงินนายแดงต่อมานายแดงตายและนายดำเป็นทายาทเพียงคนเดียวนายดำจึงได้รับสิทธิเรียกร้องเงินกู้นั้นมาในฐานะทายาทขณะที่ตนเองก็เป็นลูกหนี้เงินกู้นั้นอยู่หนี้ก็จึงเกลื่อนกลืนกันไปทันที 3.3 ผลและข้อยกเว้นผลหนี้ประธานระงับและหนี้อุปกรณ์อย่างเช่นการค้ำประกันก็ระงับไปด้วยแต่ถ้าเกลื่อนกลืนกันเฉพาะหนี้อุปกรณ์เช่นลูกหนี้ไปรับมรดกจากผู้ค้ำประกันหนี้ประธานยังคงอยู่ไม่ระงับข้อยกเว้นที่หนี้ไม่ระงับ
1. เมื่อหนี้นั้นตกอยู่ในบังคับแห่งสิทธิของบุคคลภายนอกเช่นเจ้าหนี้เดิมโอนสิทธิให้คนอื่นไปก่อนตาย 2. กรณีตั๋วเงินที่สลักหลังกลับคืนมายังผู้สั่งจ่ายหรือผู้รับรองเพื่อให้ตั๋วเงินนั้นยังหมุนเวียนต่อไปได้บทสรุปเนื้อหาทั้งหมดในหน่วยที่15แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและการจัดระเบียบของกฎหมายการหักลบกลบหนี้จะช่วยลดความซับซ้อนในการชำระเงินการแปลงหนี้ใหม่ช่วยให้คู่สัญญาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่บนพื้นฐานเดิมและหนี้เกลื่อนกลืนกันช่วยตัดความผูกพันที่ซ้ำซ้อนในตัวบุคคลการเข้าใจหลักเกณฑ์เหล่านี้จะช่วยให้ท่านสามารถจัดการความระงับแห่งหนี้ได้อย่างถูกต้องตามคันลองของกฎหมายขอบคุณสำหรับการรับฟังสรุปหน่วยที่15นะคะหวังว่าจะเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์นะคะต่อการศึกษาของทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ